Okay, 1 Corinth บทที่11 and we want to อ่านข้อ31ถึง34ครับ1 โครินธ์บทที่11ข้อที่31ถึงข้อที่34เพราะถ้าเราพิจารณาตัวเราเองเราจะไม่ต้องถูกทำโทษแต่เมื่อองค์ผู้เป็นเจ้าทรงทำโทษเรานั้นพระองค์ทรงตีสอนเราเพื่อมิให้เราถูกพิพากษาลงโทษด้วยกันกับโลกพี่น้องของข้าพเจ้าด้วยเหตุนี้เมื่อท่านมาร่วมประชุมรับประทานอาหารนั้นจงคอยซึ่งกันและกันถ้ามีใครหิวก็ให้เขากินที่บ้านเสียก่อนเพื่อเมื่อเขามาประชุมกันท่านจะได้ไม่ถูกพิพากษาลงโทษส่วนเรื่องอื่นๆเมื่อนั้นเมื่อข้าพเจ้ามาข้าพเจ้าจะแนะนำให้Paul had started the church that was at Corinth. อาจารย์เปโลได้เริ่มต้นคริสตจักรที่เมืองโครินธ์ And he had stayed there a number of years teaching them และอาจารย์เปโลก็อยู่ที่นั่นหลายปีเพื่อจะสอนเขา teaching them what God wanted them to do และสอนเขาว่าพระเจ้าต้องการให้เขาทำยังไงบ้างteaching them about what is the local church และสอนเขาว่าคริสตจักรท้องถิ่นควรจะเป็นยังไง Okay. One of the things I think many people do not understand และสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจ is what is a local church ว่าคริสตจักรท้องถิ่นคืออะไร Okay. What I think we have difficulty understanding that และเราก็เหมือนเราเข้าใจยากว่าคริสตจักรท้องถิ่นมันคืออะไร because if you look from the outside ถ้าเรามองแค่ภายนอก the church meeting และการประชุมของคริสตจักร looks just like any other meeting มันก็เหมือนกับประชุมทั่วไป if tonight the Amway group were meetingในค่ำคืนนี้ถ้ากลุ่มแอมเวย์เขามาประชุมกัน it might look like this มันก็จะเหมือนกับพวกเรา people เหมือนพวกเรา coming together และคนก็มารวมกัน other meetings แล้วก็การประชุมอย่างอื่นบริษัทอื่น but the local church แต่คริสตจักรท้องถิ่น is much more มันมากกว่า than just a meeting ในการที่แค่มานั่งรวมกันเฉยThe local church is a spiritual thing. และคริสตจักรท้องถิ่นคือการประชุมฝ่ายจิตวิญญาณ God says the local church is a living thing. และพระคำของพระเจ้าบอกว่าคริสตจักรท้องถิ่นคือสิ่งที่มีชีวิต God says the local church is like a body. และพระคำของพระเจ้าบอกเราอีกว่าคริสตจักรท้องถิ่นก็คือเหมือนร่างกาย that has many parts เหมื to อน the ร่างกาย body. ที่มีอวัยวะหลายส่วน And it's God who births a local church. พระเจ้าเป็นคนทำให้คริสตจักรท้องถิ่นเกิดขึ้น It's not men who birth a local church. ไม่ใช่มนุษย์ที่ทำให้คริสตจักรท้องถิ่นเกิดขึ้น It might look like มันดู God เหมือน has ว่า used people, พระเจ้าใช้มนุษย์ but it's God who births a local แต่ church. จริงๆแล้วคือพระเจ้าเป็นคนทำให้คริสตจักรท้องถิ่นเกิดขึ้น And God births local church all over the world พระเจ้าทำให้คริสตจักรท้องถิ่นเกิดขึ้นหลายๆที่ทั่วโลก for His reasons. ด้วยเหตุผลของพระองค์ก็คือ To give Him worship, เพื่อจะนมัสการพระเจ้า to be a place where people can come and hear about God. เพื่อเป็นสถานที่ที่คนเข้ามาแล้วได้ยินพระวจนะของพระเจ้า But they never just happen by accident. There's always a reason. แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือว่าโดยที่มนุษย์ทำขึ้น So I never had a reason to come to นครสวรรค์ ผมไม่มีเหตุผลที่ผมต้องมานครสวรรค์ I don't think I would have come unless God directed me. ผมคิดว่าผมคงไม่มานครสวรรค์ถ้าพระเจ้าไม่ได้นำผมมาที่นี่ Now, some of you, พี่น้องบางคนที่นี่ you were born here. คุณเกิดที่นี่ This is your นี่ area. คือพื้นที่ของคุณ
but God birthed a local church here. แต่พระเจ้าทรงทำให้คริสตจักรท้องถิ่นเกิดขึ้นที่นี่ Now, God also birthed a local church in Corinth. และพระเจ้าก็ทำให้คริสตจักรท้องถิ่นเกิดขึ้นที่เมืองโครินธ์เช่นกัน So Corinth was like here. คริสตจักรที่เมืองโครินธ์ก็เหมือนคริสตจักรที่นี่ At one time, there was no church at Corinth. ก่อนหน้านั้นหรือครั้งหนึ่งก็คือมันไม่เคยมีคริสตจักรท้องถิ่นที่นั่น There was no Christian, no meeting, no church. ก็คือมันไม่มีคริสเตียนไม่มีคริสตจักรไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่นั่นเลย And God had used Paul and some others และพระเจ้าก็ใช้อาจารย์เปาโลและคนอื่นด้วย to start a church ที่จะทำให้มีคริสตจักรท้องถิ่นที่นั่น in Corinth. ที่เมืองโครินธ์ And so this church had been going for a few years. It wasn't very old. และคริสตจักรที่เมืองโครินธ์ก็เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานในหนังสือนี้ And Paul had to go somewhere else. He couldn't stay there. และอาจารย์เปาโลก็ต้องเดินทางไปที่อื่นและไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้ But they already had their own leaders. แต่ที่เมืองโครินธ์ก็เริ่มมีผู้นำของเขาแล้ว Paul had taught them many things. และอาจารย์เปาโลก็สอนเขาหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว And he encouraged them to just keep going in the things of God. พระเจ้าก็หนุนใจเขาเพื่อเขาจะดำเนินหรือใช้สิ่งที่พระเจ้าบอกและถ้าพระเจ้าสอนเดิมเนินต่อไป And so Paul went away. และอาจารย์เปาโลก็ได้ออกไปที่อื่น But he would hear things แต่อาจารย์เปาโลได้ยินสิ่งที่ about how the church was going. ว่าคริสตจักรเป็นยังไงบ้าง He was always interested to know. และอาจารย์เปาโลก็สนใจอยากจะรู้ว่าคริสตจักรเป็นยังไงบ้างที่นั่น He felt love and connection with them. และอาจารย์เปาโลก็รู้สึกรักคริสตจักรที่เมืองโครินธ์ And so this book in the Bible, Nung Corinth, ในหนังสือ1โครินธ์เนี่ย is actually a letter. ซึ่งเป็นจดหมาย It's a letter that Paul sent to the Corinthians. และเป็นจดหมายที่อาจารย์เปาโลส่งไปที่เมืองโครินธ์คริสตจักรที่เมืองโครินธ์ So the first time this letter came, และจดหมายครั้งแรกที่ไปที่เมืองโครินธ์ it wasn't in a book like your Bible. ไม่ได้ใส่ไว้ในพระคัมภีร์แบบนี้ It would have been in a rolled up like a scroll like อาจ that. จะเป็นแค่หนังสือม้วนนะครับหนังสือม้วนที่ม้วนไว้แล้วก็ Can you see it would have พี่น้องเห็น been ภาพไหมครับหนังสือม้วน and it would have been written โดย by เขียน Paul's โดย hand อาจารย์เปาโลเขียนจากมือของเขา and he would have written it และอาจารย์เปาโลก็ได้เขียน and then rolled it up แล้วเขาก็ได้ม้วนไว้ and then given it to somebody แล้วเขาก็ได้ส่งให้ใครคนหนึ่ง and said take it to the church at Corinth ที่จะนำไปที่คริสตจักรที่เมืองโครินธ์ and they would have had to carry it a long way และเขาจะต้องเดินทางไกลเพื่อจะไปที่โครินธ์ go on a boat across the sea แล้วก็ขึ้นเรือแล้วก็ข้ามทะเล and then eventually they would have got to Corinth และก็ไปถึงที่เมืองโครินธ์ and they would have got to all the people the Christians there และก็ส่งไปที่คริสเตียนแถวนั้นในที่เมืองโครินธ์ and they would have had the letter that Paul had sent เขาก็มีนะจดหมายที่อาจารย์เปาโลได้ส่งไป which is what this is ก็คือนี่แหละที่เราอ่านเมื่อกี้ and they would have said เขาก็จะบอกว่า Paul อาจารย์เปาโล has sent you this letter ส่งจดหมายมาถึงพวกเราทุกคน to the whole church สำหรับทุกคนในคริสตจักร and he wants this letter อาจารย์เปาโลอยากจะให้จดหมายนี้ to be read out ที่จะอ่านให้ทุกคนในคริสตจักร to the whole church ในคริสตจักร and that's what this was นี่คือบทนี้แล้วก็หนังสือนี้ที่เราอ่านเมื่อกี้ from chapter 1 จากบทที่all the way through 1จนถึงบทสุดท้าย to chapter number 16 จนบทที่16 is one letter นั่นคือจดหมาย1ฉบับ now when the letter arrived พอจดหมายไปถึงที่นั่น and everybody knew it came from the apostle Paul เมื่อทุกคนรู้ว่ามาจากอาจารย์เปาโล everybody would have sat down ทุกคนก็จะนั่งลง they would have had a meeting เขาก็จะมีการประชุมกัน and probably one of the leaders และผู้นำคนหนึ่งในคริสตจักรอาจจะบอกว่า would have said
Okay, everybody. โอเคทุกคน I have the letter ผมมีจดหมาย from Apostle Paul, จากอาจารย์เปาโล who started our church. ผู้ที่เริ่มต้นคริสตจักรของเรา And I don't know what's in the letter, ผมไม่รู้ว่าจดหมายนี่มีอะไรข้อความอะไรบ้าง but I'm going to open it แต่ผมจะเปิดออก and I'm going to read it. แล้วผมจะอ่าน And we will all listen together และให้พวกเราตั้งใจฟัง to hear เพื่อจะได้ยินว่า what is it อะไร that Paul wants to tell us. ที่อาจารย์เปาโลต้องการอยากจะบอกแก่พวก And เรา what is it that God wants to tell us อะไรที่พระเจ้าต้องการอยากจะบอกกับพวกเรา about our church. เกี่ยวกับคริสตจักรพวกเรา And as they started to read the letter เมื่อเขาเริ่มต้นที่จะอ่านจดหมาย in chapter 3, ในบทที่3ครับ which is in the early part of the letter, นั่นคือส่วนแรกๆของจดหมาย in verse number 3บทที่3ข้อที่3บอกว่า of chapter 3, ในข้อที่3บทที่3 Paul said to them, อาจารย์เปาโลบอกกับเขาว่า there is division มันมีการแตกแยกกัน and fighting, แล้วมีการถกเถียงกัน and การทะเลาะกัน you are not being spiritual, พวกคุณไม่ได้ดำเนินตามฝ่ายจิตวิญญาณ but you are being in the flesh. แต่พวกคุณใช้ดำเนินโดยฝ่ายเนื้อหนัง Can you see that? พี่น้องเห็นไหมครับ Let's read that verse 3ครับ chapter 3 verse 3. ข้อ3บทที่โดยว่าท่านยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เพราะว่าเมื่อท่านยังอิจฉากัน โต้เถียงกันและแตกแยกกัน ท่านไม่ได้อยู่ฝ่ายเนื้อหนังหรือ และไม่ได้ดำเนินตามมนุษย์สามัญดอกหรือ So that was the first thing. If you were sitting and listening, ถ้าคุณตั้งใจและนั่งฟัง and the leader got to that part of the letter, พอผู้นำไปถึงจดหมายช่วงนี้ I'm sure everybody felt not good, และทุกคนก็คงจะรู้สึกไม่ดี and they would think, เขาคงคิดว่า yes, it's true. ใช่มันจริง People in our church, คนในคริสตจักรของเรา they fighting. เขาทะเลาะกัน Some of the leader, everybody wants to be more high than the other one. และคนหนึ่งก็อยากจะตามผู้นำอยากจะยกตัวเองขึ้น เพื่อจะสูงกว่าคนอื่น And God has shown Paul about this. และพระเจ้าก็สำแดงให้อาจารย์เปาโลเห็นถึงสิ่งนี้ And Paul said to them, และอาจารย์เปาโลก็บอกกับเขาว่า this is not good for a church of Jesus. นี่ไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับคริสตจักรของพระเยซูคริสต์ He was saying a church of Jesus should not be fighting, divided in the flesh. That is not a church of Jesus. และอาจารย์เปาโลบอกว่าคริสตจักรที่แตกแยกที่เดินในตามเนื้อหนังไม่ได้เดินตามฝ่ายจิตวิญญาณนั้นไม่ใช่คริสตจักรที่ควรที่จะเป็นของพระเยซูคริสต์ And that's the first thing that they learned that God knew about them. นั่นคือสิ่งแรกที่เขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนเขา And I'm sure many people felt not good about that. และเราก็เห็นว่าหลายคนก็ไม่ได้รู้สึกดีในสิ่งที่เขาได้ยิน And as the leader began to read more of that letter, พอเขาเริ่มอ่านจดหมายเพิ่มมากขึ้น he would have got to chapter 5. และไปถึงบทที่And in chapter 5บทที่5บอกว่า in verse 1 and 2, ข้อที่1ข้อที่2บอกว่า he said there is another thing happening in this church. มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในคริสตจักรแห่งนี้ Let's read 5, 1 and 2. ข้อ1ข้อ2ครับ บทที่5ข้อที่1และ2มีข่าวเล่าลือในพวกท่านมีการล่วงประเวณีและการผิดประเวณีนั้นถึงแม้ในพวกต่างชาติก็ไม่มีเลยคือเรื่องมีอยู่ว่าคนหนึ่งได้เอาภรรยาของบิดามาเป็นภรรยาของตนและพวกท่านยังพยองแทนที่จะเป็นทุกข์เป็นร้อนที่จะตัดคนที่กระทำผิดเช่นนี้ออกเสียจากพวกท่าน And he said there would have been fornication in the church. มันมีการร่วมประเวณีในคริสตจักร And that people didn't feel sad about that.
และหลายคนก็ไม่ได้รู้สึกเศร้าใจหรือเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น But they felt this is not a good thing. และ It was not a good thing. ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่ควรจะเกิดขึ้น So that was the second thing that was mentioned. และสิ่งที่สองที่อาจารย์เปโลได้บอก And then if you get to chapter 11, พอไปถึงบทที่ he talks to them about the Lord's Supper. 11แล้วก็พูดถึงการพิธีศีลฤกษ์ And he said, when you are having the Lord's Supper, เมื่อคุณมีพิธีศีลฤกษ์ you are being selfish. พวกคุณก็เห็นแก่ตัว You are not thinking of other people. แล้วคุณก็ไม่ได้คิดถึงคนอื่น And you are not coming to it with the right spirit. แล้วคุณไม่ได้เข้ามาในคริสตจักรแบบจิตวิญญาณที่ควรจะเป็น So now that was the third thing นั่นเป็นสิ่งที่สามที่อาจารย์เปโลพูดถึง that would be mentioned in that letter. ที่พูดถึงในจดหมายที่อาจารย์เปโลเขียนมา And as a member ในฐานะที่เป็นสมาชิกในคริสตจักรโคริน of the Corinthian church, ในคริสตจักรของโครินธ์ many of those people would no doubt feel sad. และหลายคนก็รู้สึกเศร้าในสิ่งที่ได้ยิน And then Paul says และอาจารย์เปโลก็บอกว่า in chapter 11บทที่and verse 34, บทที่11ข้อที่34บอกว่า notice at the end of verse 34, ในข้อ34ข้อท้ายของ34บอกว่า he says, and the rest และอีกส่วนอื่น will I set in order when I come. เราจะแนะนำให้เวลาข้าพเจ้ากลับมา You say, what does that mean? อาจารย์เปโลกำลังหมายถึงอะไร It means I told you about three things already. คืออาจารย์เปโลบอกแล้วว่าเราพูดให้กับเจ้าถึง3อย่างแล้ว But there are more things. แต่มันมีอะไรมากกว่านั้น But I'm not going to tell you now. แต่เราจะไม่บอกเจ้าตอนนี้ Because เพราะว่า I already told you เพราะเราได้บอกเจ้าแล้ว three things 3 สิ่ง that you can work on. ที่คุณจะต้องแก้ไขให้มันดีขึ้น And the other things และสิ่งอื่น we will talk about after. เราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง Okay. And this tells us something about God. สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าสิ่งเนี้ยกำลังบอกเราถึงกับพระเจ้า Okay, it tells you สิ่งเหล่านี้บอกกับพวกเราเกี่ยวกับพระเจ้าว่า that God just asks you พระเจ้าขอ to just make a start on the thing you know already. พระเจ้าต้องการให้คุณเริ่มต้นในสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณควรจะทำยังไง Okay. God doesn't expect you พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้หรือไม่ได้ต้องการหรือหวังกับคุณ that you can fix everything ที่คุณจะแก้ไขทุกอย่างที่คุณมันเกิดขึ้น at one time. ในครั้งเดียว God understands if God showed you everything, ถ้าพระเจ้าสำแดงหรือบอกเราทุกอย่างที่เราควรจะทำ it would be too much for you. มันจะเยอะเกินไปสำหรับเรา You might be thinking คุณอาจจะคิดว่า you don't have sin. คุณไม่มีบาป You might be thinking คุณอาจจะคิดว่า no, they have sin, เขามีบาป but I don't have sin. แต่ฉันไม่มีบาป You are lying to yourself. คุณกำลังโกหกตัวเอง You are thinking like a flesh. คุณคิดเหมือนอย่างเนื้อหนังของคุณ If I asked a normal Christian ถ้าผมถามคริสเตียนธรรมดา to write a list ที่จะบอกผมว่าคุณเขียนลิสต์ให้ผมได้ไหม on this side, ในฝั่งซ้ายเนี่ย write a list เขียนว่า of what is good. อะไรคือสิ่งที่ดีฝั่งซ้าย And then on this side, และฝั่งขวา write a list เขียนฝั่งขวาว่า of what is a sin. อะไรคือบาป If I asked a Christian to do that, ถ้าผมขอให้คริสเตียนคนธรรมดาเขียนมา if I asked some of you ถ้า to ผม do, เขียนถามพวกคุณให้เขียนมา and และ now ตอนเนี้ย I went to somebody
ผมไปถามอีกคน ศาสนาพุทธ คนที่เขาไม่เชื่อพระเจ้าหรือเขาเชื่อศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธ and I ask คนศาสนาพุทธ แล้วถามคนที่เชื่อศาสนาพุทธว่า write a list เขียนลิสต์ on this side ในฝั่งขวา put down the good thing อะไรที่ดี and on this side และอีกฝั่งหนึ่ง put down the thing is bad และอะไรคือความบาป and และ I went to the Muslim และผมก็ถามมุสลิม and I asked him และผมก็ถามเขาว่า write a list เขียนลิสต์ on this side write the good thing ฝั่งซ้ายเขียนสิ่งที่ดี and on this side write the sinful thing และสิ่งฝั่งขวาเขียนสิ่งที่เป็นความบาป and we would have 3 lists เราจะมี3ลิสต์ของ3กลุ่ม3คน the one that the Christian wrote คนหนึ่งที่เป็นคริสเตียนที่เขียนมา the one that the Konput wrote และอีกคนหนึ่งสำหรับคนพุทธเขียน the one that the Muslim wrote และอีกคนหนึ่งสำหรับคนที่เป็นมุสลิมเขียน and here is the problem ปัญหาก็คือว่า most people คนส่วนมาก would have the same list with เขาก็ everybody เขียน else เหมือนกันในทุกศาสนาที่เขียนมา and do you know why you would have the same list คุณรู้ไหมว่าทำไมทั้ง3คนถึงเขียนเหมือนกัน because you think like a sasana and you don't think like God เพราะคุณคิดเหมือนศาสนาแต่คุณไม่ได้คิดเหมือนพระเจ้าไงครับ your idea และไอเดียของคุณ อะไรดีอะไรไม่ดี อะไรไม่ดี is the same มันก็เหมือนกัน as everybody else เหมื in อน the อย่างคนอื่น sasana ทุกศาสนาเขาก็คิดเช่นกัน and you think that แล้วคุณคิด because you don't know your Bible เพราะอย่างแรกคือคุณไม่รู้จักพระคัมภีร์ and you don't know God สิ่งที่สองคือคุณไม่รู้จักพระเจ้า and you don't know what God is looking at และคุณไม่รู้ว่าพระเจ้ากำลังมองหรือทอดพระเนตรดูอะไร and all you know สิ่งที่คุณรู้ is what you see on the outside ในสิ่งที่คุณเห็นภายนอกเท่านั้น and that's the same as every sasana เพราะทุกศาสนาก็เห็นเหมือนกัน but if God was to write the list ถ้าพระเจ้าเป็นคนเขียนลิสต์ God's list ลิสต์ของพระเจ้า will be very different ก็จะแตกต่าง to those other lists จากลิสต์ของคนอื่น God will put on his list พระเจ้าจะเขียนในข้อความของพระเจ้า pride in your heart ความเย่อหยิ่งในใจ and God will put that one up very high และพระเจ้าก็จะเขียนลิสต์นั้นไว้อันแรกเลยและสูงส่งที่สุด and that one probably won't even be on the other list และไอความเย่อหยิ่งนี่อาจจะไม่อยู่ในลิสต์ของคนอื่น and what I'm saying is สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่า we need to understand เราต้องเข้าใจ how God looks at something ว่าพระเจ้าทอดพระเนตรดูอะไร and stop following our natural idea และหยุดที่จะเชื่อฟังหรือตามความคิดของเราเอง that is based on religion โดยการที่พื้นฐานวางด้วยศาสนา or based on culture หรือวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆ or based on man's idea หรือความคิดของมนุษย์ and learn God และเรียนรู้พระเจ้า and learn what matters to God และเรียนรู้ว่าอะไรสำคัญสำหรับพระเจ้า we don't know เราไม่รู้ how far away ว่าเราห่างจากพระเจ้า we are from how God is thinking ความคิดของเราห่างไกลจากพระเจ้ามากขนาดไหน if you can only judge ถ้าคุณเป็นคนพิพากษาหรือคนตัดสิน the same as the world เหมือนคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า you are no better ถ้าคุณเป็นคนตัดสินหรือว่าคุณพิพากษาเหมือนกันกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าคุณก็ไม่ต่างกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า you know no better คุณไม่รู้อะไรที่มากกว่าเขาเลย you're just the same คุณก็เหมือนพวกเขา and you can think you're righteous คุณอาจจะคิดว่าคุณบริสุทธิ์คุณดี and God can think พระเจ้าอาจจะคิดว่า you're wicked คุณน่ะชั่ว your heart is evil ใจของคุณชั่ว your mind is evil ความคิดของคุณชั่ว you're not of God คุณไม่ได้เป็นมาจากพระเจ้าเลย and we need to be careful เราต้องระวัง
that we know what God is saying เราต้องรู้ว่าพระเจ้าบอกอะไร and not just follow what everybody else says. และไม่ได้ตามในสิ่งที่ทุกคนพูด If you want the religion of Manut, ถ้าคุณต้องการศาสนาของมนุษย์ go to that. ไปหาศาสนาของมนุษย์ Go to that ไปหาศาสนาของ and มนุษย์ stay there และอยู่ที่นั่น and don't come back. และไม่ต้องกลับมา But if you want the true religion of God, ถ้าคุณต้องการความเชื่อที่แท้จริงและรู้จักพระเจ้าที่แท้จริง then learn God. เรียนรู้พระเจ้าครับ Learn the Bible. เรียนรู้พระคำของพระเจ้า Let the Holy Spirit teach you. และให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านำคุณ That's what we need to do. นั่นคือสิ่งที่เราต้องเป็น And Paul pointed out three things here และอาจารย์เปาโลทำให้เราเห็น3 สิ่ง in this passage ในบทนี้ that this church needed to fix. ว่าคิดจากนี้จะต้องเปลี่ยน But he didn't tell them everything. แต่อาจารย์เปาโลไม่ได้บอกทุกอย่าง Look at John chapter 16. ยอห์นบทที่16ครับ There are too many self-righteous people in the world. มันมีคนที่คิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ในสายตาของเขาเองมากเกินไปในโลกนี้ There are too many people และมีคนที่คิดว่า who think they're good. คิดว่าเขาดี And they only think they're good เขาคิดว่าเขาดี because they compare to other people. เพราะเขาเอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่นที่ไม่ดี But anybody who compares themselves to God ถ้าเมื่อไหร่ที่คนนั้นเอาตัวเองไปเปรียบกับพระเจ้าเมื่อไหร่ realizes nobody is good. ไม่มีใครเลยที่ดีครับ We all have sin. ทุกคนมีบาปทั้งนั้น We all deserve hell. และทุกคนควรจะตกนรกทั้งนั้น It's the people who think they're good เพราะคนที่คิดว่าตัวเองดี who will go to hell เขาจะตกนรกครับ คนที่คิดว่าตัวเองดี because they think, oh, I'm okay. เพราะเขาคิดว่าเขาดีกว่าคนอื่นเขาโอเค You will go with all the other people you compare with. คุณจะตกนรกอยู่กับคนที่คุณเอาตัวเองไปเปรียบกับเขานั่นแหละ John chapter 16 and verse 12, ยอห์นบทที่16ข้อ12บอกเราว่า Jesus spoke to his พระ disciples เยซูพูดกับคนสาวกของพระองค์ ยอห์นบทที่16ข้อที่12เรายังมีอีกหลายสิ่งที่จะบอกท่านทั้งหลายแต่เดี๋ยวนี้ท่านยังรับไว้ไม่ได้ So Jesus said, พระเยซูบอกว่า I've been with you for 3 years already, เราอยู่กับท่าน3 ปีแล้ว and I know you, และเราก็รู้จักพวกท่าน and I have more things และเราก็มีสิ่งที่มากกว่านี้ that I want to tell you, ที่อยากจะบอกแก่ท่าน but I can't tell you now แต่เราจะไม่สามารถบอกแก่ท่านได้ตอนนี้ because you're not ready. เพราะท่านยังไม่พร้อมที่จะได้ยิน What you need to do now สิ่งที่คุณควรจะรู้ตอนนี้ is just work on the thing you know now. สิ่งที่คุณควรจะทำตอนนี้ก็คือแก้ไขในสิ่งที่คุณรู้ตอนนี้ Just work on the thing you know now. แก้ไขในสิ่งที่คุณรู้ตอนนี้ You don't really need the new thing. คุณไม่จำเป็นจะต้องได้ยินสิ่งใหม่หรือ And this พ is ระเจ้าบอกสิ่งใหม่ this is often how God works. นี่คือวิธีของพระเจ้าในการทำงาน God will often show you other thing after. ส่วนมากพระเจ้าจะสำแดงสิ่งอื่นให้คุณเห็นทีหลัง God doesn't want to make you feel bad about everything. พระเจ้าไม่ต้องการให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกผิดกับทุกอย่าง That doesn't help you. เพราะมันไม่ได้ช่วยคุณครับ When you feel bad about everything, เมื่อคุณรู้สึกไม่ดีกับทุกอย่าง what do you feel? คุณรู้สึกยังไงค Oh, รับ you have no คุณ energy. ไม่มีแรงที่จะทำอะไร You feel like, oh, I no แล้ว good. คุณคิดว่าคุณไม่ดี I just should give up. คุณควรจะยอมแพ้ซะ Nothing I can คุณ do. ทำอะไรไม่ได้แล้ว And God doesn't want you to feel that way. พระเจ้าไม่ต้องการให้คุณรู้สึกอย่างนั้น God wants you just to understand. แต่พระเจ้าต้องการให้คุณเข้าใจว่า Okay, now ตอนเนี้ย you just work on this thing. คุณต้องแก้ไขตรงนี้ Okay, นะ you get better. คุณต้องทำอันเนี้ยแก้ไขตรงนี้ให้ดีกว่านี้นะ You win with this thing. แล้วคุณก็ชนะตรงนี้ก่อน And then I will show you something และพระ else. เจ้าจะให้สิ่งอื่นและบอกสิ่งอื่นแก่เรา But it's step by step. ให้มันเป็นทีละขั้นทีละตอนไป And everything in the Christian life ทุกอย่างในชีวิตคริสเตียน is step by step.
ต้องค่อยๆเป็นค่อยไป God will just show you step พ by ระเจ้าจะ step. สำแดงให้กับคุณเห็นค่อยๆเป็นค่อยไป Because to know too many things การที่เรารู้อะไรมาก means that we will be scared to do anything. ๆแล้วเราก็กลัวที่จะทำอะไร You know what? If God told me ถ้าพระเจ้าบอกผม 13 years ago, 13 ปีที่แล้ว if God told me ถ้าพระเจ้าบอกผม when I was in Australia, ที่ผมอยู่ออสเตรเลีย Wayne, ว่าเวน if you go to Thailand, ถ้าคุณไปประเทศไทย I will tell you everything is going to happen to you. เราจะบอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าบ้าง If God showed me that, ถ้าพระเจ้าสำแดงให้ผมเห็น do you know what I'm going to do? คุณรู้ไหมว่าผมจะทำยังไง I'm not going to go. ผมจะไม่ไปประเทศไทย I'm not going to go. ผมจะไม่ไปประเทศไทย I'm going to say thank you for showing me. ผมจะบอกพระเจ้าว่าขอบคุณพระเจ้าที่บอกผม Now I'm going to stay in ผ my มจะ barn. อยู่ที่บ้านผมดีกว่า Thank you ขอบคุณมากพระเจ้า that you tell me. ที่พระเจ้าบอกผม And many times, หลายครั้ง if we knew ถ้าเรารู้ everything, ทุกอย่าง we wouldn't do anything. เราจะไม่ทำอะไรเลยครับ So God said, I won't show you everything. พระเจ้าบอกว่าเราจะไม่เปิดเผยให้เจ้ารู้ทุกอย่าง I just show you step by step แต่เราจะเปิดเผยให้เจ้ารู้ทีละขั้นทีละตอน and just help you with what you need. เพื่อจะช่วยคุณในสิ่งที่คุณจำเป็น You know, sometimes we want to know everything บางครั้งเราอยากจะรู้ทุกอย่าง and we don't need to know จ everything. ริงๆ เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง God just shows us what we can do. พระเจ้าสำแดงให้เรารู้ว่าอะไรที่เราควรทำ About 100 years ago, ประมาณ100 ปีที่แล้ว there was an American man. มีคนอเมริกาคนหนึ่ง He was a black man. เขาเป็นคนด He was a slave. ำเขาเป็นทาส He was a slave in America when America had the black slave. ก็คือตอนนั้นเขาเป็นทาสในช่วงที่อเมริกาเอาคนผิวดำมาเป็นทาสของอเมริกา And his name was George Carver Washington. You can just call him George. เขาชื่อจอร์จ Okay, George Carver Washington. George is okay. เขาชื่อจอร์จ George was a black man จอร์จเป็นคนผิวด and born a slave. ำเกิดมาเป็นทาส And one day George got free as a slave. วันหนึ่งจอร์จได้เป็นอิสระจากการเป็นทาส And George was a Christian. แล้วจอร์จก็รับเชื่อพระเจ้า And George said to God, แล้วจอร์จก็บอกกับพระเจ้าว่า God, I'm a black man. จอร์จบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าผมเป็นคนผิวด I never got to school. ำผมไม่ได้ไปโรงเรียนเลย I didn't have a chance other people have. ผมไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่นเขามี But I will try แต่ผมจะพยายาม to walk with you ที่จะเดินกับพระเจ้า and to learn from you ที่จะเรียนรู้กับพระเจ้า about the world, เกี่ยวกับโลกนี้ about what I can do. เกี่ยวกับว่าผมควรจะทำอะไรได้บ้าง And he said, God, teach me about the world. และพระเจ้าก็บอกเขาเกี่ยวกับพระเจ้าเกี่ยวกับโลกนี้ And George said แล้วจอร์จบอกว่า that God said, George, พระเจ้าบอกกับจอร์จว่าจอร์จ you don't need to know about the whole world. เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างในโลกนี้ It's too much for you. มันเยอะไปสำหรับเจ้า And then George said, แล้วจอร์จบอกว่า well, God, พระเจ้า teach me about a peanut. บอกผมเกี่ยวกับถั่ว Teach me about that. บอกผมเกี่ยวกับถั่ว And George said, God said, I'll teach you about the peanut. และพระเจ้าและจอร์จบอกว่าพระเจ้าบอกผมเกี่ยวกับถั่ว และพระเจ้าก็บอกจอร์จเกี่ยวกับถั่ว And do you know what George did? คุณรู้ไหมครับว่าจอร์จทำยังไง George learned about the peanut. และจอร์จก็เรียนรู้เกี่ยวกับถั่วเนี่ย And God showed George many things about a peanut. และพระเจ้าสำแดงและเปิดเผยบางหลายอย่างให้กับจอร์จรู้เกี่ยวกับ And เมล็ด George ถั่วเนี่ย and George became the inventor. He invented this thing. และจอร์จก็กลายเป็นคนที่สร้าง 300 things 300 สิ่ง that you could do with a peanut.
ที่คุณสามารถทำอะไรได้บ้างกับเมล็ดถั่วนี้300 things 300 สิ่ง got put in a book ที่พระเจ้าใส่เข้าไปในหนังสือ about a peanut เกี่ยวกับถั่วนี้ and he discovered และเขาก็เริ่มพิสูจน์ because God showed him เพราะพระเจ้าสำแดงให้เขาเห็น that from a peanut จากเมล็ดถั่วเนี้ย you could make soap คุณสามารถทำเป็นสบู่ได้ that was one หนึ่งนั้นก็คือสบู่ and then God showed him from a peanut จากเมล็ดถั่ว you could make milk คุณสามารถทำเป็นนมได้ and then God showed him from a peanut จากเมล็ดถั่ว you can make the coloring to make the color of the clothes คุณสามารถทำเป็นสีของเสื้อผ้าได้ and God showed him from the peanut จากเมล็ดถั่ว you could make a cream that would make people better และทำเป็นครีมและทำให้มนุษย์เอามาทาผิวและผิวดีขึ้นได้ and God showed him from the peanut และพระเจ้าสำแดงให้เขาเห็นจากเมล็ดถั่ว you could make the grease to put on the wheel to make it go round like a oil like from the น้ำมันสามารถเอามาทำน้ำมันได้ and from the peanut he จากเมล็ด learned ถั่ to ว make a spray to kill the bug on the crop เอาถั่วมาทำเป็นสารเคมีเพื่อที่จะไปฉีดกับแมลงไล่แมลงได้ and he learned how to make glue from a peanut และทำกาวจากเมล็ดถั่ว and he learned how to make medicine from a peanut และเอาเมล็ดถั่วมาทำเป็นยา and he learned how to make a charcoal for cooking from a peanut และก็เอาเมล็ดถั่วมาทำเป็นถ่านเพื่อจะเอาไปเป็นฟืนที่ไปเผาไฟ and George Washington Carver และจอร์จ invented กลายเป็นคนสร้าง 300 things from a peanut 100 สิ่งจากเมล็ดถั่วนี้ and because of that เพราะสิ่งที่เขารู้ all across America ทุกคนทั่วโลก they grew the peanut เขาก็เลยปลูกถั่ว and America became a rich country และอเมริกาก็กลายเป็นคนที่รวย from the peanut จากถั่วนี้ and that's why America is a rich country today นั่นคือทำไมอเมริกาถึงรวยจนถึงปัจจุบันนี้ and millions of rye they planted with the peanut เขาปลูกถั่วหลายหมื่นหลายพันไร่ because George Washington Carver เพราะจอร์จเป็นคนที่ said God ถามพระเจ้าว่า just teach me พระเจ้าสอนผม what I can do ว่าผมทำอะไรได้บ้าง just teach me about a little thing สอนผมเกี่ยวกับสิ่งเล็ก what I can do ๆว่าอะไรที่ผมทำได้ show me God พระเจ้าสำแดงให้ผมเห็น about the peanut ว่าเมล็ดถั่วเนี่ย and God showed him และพระเจ้าก็สำแดงให้เขาเห็น and he learned 300 things about a peanut เขาเรียนรู้ถึง300 สิ่งจากเมล็ดถั่ว that nobody ever knew ที่ใครในโลกไม่เคยรู้มาก่อน and you might think oh God คุณอาจจะคิดว่าโอ้พระเจ้า show me about the world บอกผมเกี่ยวกับโลกนี้ and God's thinking how about I just show you something you can do now เลยพระเจ้าบอกว่าเอางี้ดีกว่าไหมเราจะสำแดงในสิ่งที่เจ้าควรที่จะทำตอนนี้ how about we just start เราเริ่ม with something you can do แค่สิ่งที่คุณสามารถทำได้ and you can't fix everything คุณไม่สามารถไปแก้ไขทุกอย่างได้หมด you can't change everything คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้หมด you can't win over everything คุณไม่สามารถชนะทุกอย่างได้หมด but God said you can start with something แต่พระเจ้าบอกว่าเราสามารถเริ่มจากสิ่งเริ่มต้นสิ่งเล็กน้อยที่เรามี and that's what Paul said to the Corinthians นั่นคือสิ่งที่พระอาจารย์เปาโลบอกกับคนที่เมืองโครินธ์ he said I tell you about 3 things เราบอกเจ้า3 สิ่ง there's more แต่มันมีมากกว่านั้น but I won't tell you that แต่ now เราจะไม่บอกเจ้ามากกว่านี้ because I don't want you to feel เพราะเราไม่ต้องการให้เจ้ารู้สึกว่ามันมากเกินไป there's so many things เพราะมันมีหลายอย่างในชีวิตของในคริสตจักรนี้ that you can't do ที่ anything เจ้าไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ just do what you can do ทำในสิ่งที่เจ้าทำได้ don't stay the same อย่าอยู่เหมือนเดิม so I'm okay อย่าคิดว่าผมโอเค no you're not คุณไม่โอเคครับ
Nobody is okay. ไม่มีใครโอเค You're not okay คุณไม่โอเค till you're exactly like Jesus. จนกว่าคุณจะเป็นเหมือนพระเยซู 100% And you're not like Jesus yet. ตอนนี้คุณยังไม่ได้เป็นเหมือนพระเยซู Just start with what you can do. เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณรู้ And don't judge other people. และอย่าไปตัดสินคนอื่นครับ And don't try to fix everything in everybody else. หรืออย่าไปพยายามไปแก้ไขกับชีวิตคนอื่น Just do what you can do. คุณทำในสิ่งที่คุณทำได้กับตัวคุณเอง And then God will show you the next step, the พระ next เจ้าจะ step, สำแดงให้คุณเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย and you will grow. ๆแล้วคุณจะเติบโตขึ้นกับพระเจ้า And you will be more like Jesus. แล้วคุณจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้น And God will be pleased with that. และพระเจ้าก็จะพอพระทัยในสิ่งที่คุณเป็น Every time you pick up a peanut, ทุกครั้งที่คุณหยิบเมล็ดถั่วขึ้นมา you remember George, ให้คุณจำจอร์จไว้ who just prayed, แค่เขาอธิษฐานกับพระเจ้า God, พระเจ้า show me what I can do. สำแดงให้ผมรู้ว่าผมควรทำยังไงกับเมล็ดถั่วนี้ Just teach me about the peanut. สอนผมเกี่ยวกับเมล็ดถั่ว God said, I'll teach you. พระเจ้าบอกว่าเราจะสอนเจ้า Okay, let's have a word.